กินข้าวไม่กินหวานแล้วนิสัยดีขึ้นจริงๆค่ะบายน้ำหวานค่ะจากพิเศษเหลือแค่ธรรมดาชุดทำงานเก่าๆที่เราพับเก็บไว้นานแล้วค่ะเราก็เอากลับมาใส่ได้อีกเซรามอนจาเควสถ้าเราท้าคุณลองเปลี่ยนหุ่นแบบไม่ต้องฝืนจะลดได้ไหม4ผู้กล้าจะลองพิสูจน์ด้วยชีวิตจริงโปรแกรมมอนจา3 เดือนอยากน้อยลงอิ่มนานขึ้นจะเป็นยังไงเซรามอนจาเควสกติกาของเราง่ายๆเพียงแค่ผู้เข้าร่วมใช้ชีวิตตามไลฟ์สไตล์ปกติแล้วปักตะกร้าเป็นเวลา3 เดือนมาดูกันว่าจะลดได้ไหมหลังใช้โปรแกรมมอนจาครบ1 เดือนแล้ว แต่ละคนน้ำหนักลดลงไปเท่าไหร่กันบ้าง ก่อนเริ่มอะไรคือสิ่งที่ทำให้ลดน้ำหนักไม่สำเร็จสักทีปกติสั่งแก๊ปเป็นซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยแล้วเวลาสั่งต้องหาร้านที่มีข้าวของคาวมีของหวานมีเฟรนช์ฟรายมีน้ำแบบครบจบในร้านเดียวคือเป็นเรื่องน้ำหวานค่ะจากปกติโหยน้ำหวานทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยวันไหนทำงานหนักๆเนี้ยค่ะมันก็จะมีแบบเป๊ปซี่บ้างก็เป็นแบบ2 กระป๋องอยากกินทั้งวันจากเมื่อก่อนเนี่ยบางทีไปทานข้าวกลางวันเราก็ต้องแบบเบิ้ล2กินเสร็จแล้วเราก็ต้องไปคาเฟต่อพอถึงคาเฟเราก็ของหวานขนมเค้กก็ขาดไม่ได้เลย แต่ก่อนคือโพจะติดน้ำหวานมากชาไทย everyday ครบ1 เดือนสิ่งแรกที่รู้สึกว่าเปลี่ยนไปคืออะไรรู้สึกว่าตัวเบาขึ้นสบายตัวขึ้นค่ะเดินขึ้นลงบันไดอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็สามารถเดินได้คล่องขึ้นตอนนี้คือกาแฟมันหมดช้าลงประหยัดเงินด้วยแล้วก็กินน้อยลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้ติดหวานแล้วเนี่ยค่ะการสั่งมันก็เลยจบแค่แบบข้าวจานเดียวสั่งอาหารได้ลดลงแล้วก็ประหยัดตังค์ในกระเป๋าได้ด้วยสัปดาห์แรก2 สัปดาห์แรกอะค่ะมีความรู้สึกอิ่มเร็วแล้วก็ไม่ค่อยหิวอะไรเลยค่ะลดความอยากกินได้น้อยลงเล่าความรู้สึกอิ่มต่างจากอิ่มปกติยังไงถ้าเป็นเมื่อก่อนถ้ามันยังเหลืออยู่เนี่ยเราก็จะเกิดความเสียดายว่าทานไม่หมดพอเราอิ่มปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเราแบบไม่อยากกินต่อแล้วเราก็เลยแบบไม่ฝืนต่อมันเป็นอิ่มที่เราสามารถไปใช้ชีวิตต่อได้มันไม่ได้จุกมันไม่ได้แบบต้องเดินพุงกลางออกจากร้านคือปกติกินเสร็จแล้วจะต้องมีเค้กมีของหวานมีไอติมอะไรเงี้ยต่อท้ายตั้งแต่ตักมาเงี้ยคือมันเหมือนกินข้าว1 จานแล้วมันก็จบมื้ออย่างเงี้ยค่ะจากเมื่อก่อนเนี่ยบางทีไปทานข้าวกลางวันเราก็ต้องแบบเบิ้ล2กินเสร็จแล้วเราก็ต้องไปคาเฟต่อพอวันไหนที่สอนเยอะๆสามารถที่จะไม่ทานได้เลยนะคะแต่ว่าทั้งวันเราก็ต้องใช้พลังงานก็จำเป็นต้องทานก็อาจจะกินได้ไม่หมดตอนแรกคืองงว่าแบบมันอิ่มแล้วเหรอแบบว่าอิ่มจริงๆเหรอกินนิดเดียวก็อิ่มแล้วอะไรเงี้ยมันเป็นความรู้สึกเหมือนคนอกหักอะทุกคนโมเมนต์ไหนที่ทำให้รู้ว่ามันเปลี่ยนจริงแล้วก็ทางโรงเรียนแจ้งมาว่าจะมีงานนั้นเราต้องใส่เครื่องแบบข้าราชการเฮ้ยจะใส่ได้ไหมเราก็เลยลองเอามาใส่พอลองมาใส่ปุ๊บมันใส่ได้ค่ะมันใส่สบายมันหมุนได้มันทำให้เรายิ้มได้อะค่ะแล้วเมื่อก่อนไปซูเปอร์หยิบขนมตุนค่อนข้างเยอะเต็มรถเข็นทุกคนแต่ตอนเนี้ยมันหยิบของน้อยลงมากๆเพราะเหมือนเรารู้แล้วแหละว่าเราไม่หิวแล้วก็เหมือนไม่กินจุบจิบเรื่องขนมแล้วด้วยอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกเปลี่ยนอย่างเสื้อที่ทุกคนเห็นที่ใส่ตอนเนี้ยค่ะคือซื้อมาไม่เคยใส่ออกมาข้างนอกเพราะรู้สึกว่ามันแน่นมันดูไม่สมส่วนใส่แล้วแบบมันเพลทออกมาค่ะแต่ว่าแค่เดือนเดียวพอมาลองใส่เสื้อตัวเนี้ยมันกลับรู้สึกว่าเฮ้ยมันใส่ได้มันใส่แบบไม่ได้รู้สึกแน่นเหมือนเมื่อก่อนแล้วเงี้ยค่ะๆที่รู้สึกว่าเปลี่ยนจริงก็คือพอเราเลิกกินพวกโปรตีนแล้วก็ผักก่อนพอเราเริ่มอิ่มอะค่ะข้าวแป้งอย่างเงี้ยมันก็จะลดน้อยลงมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าร่างกายเรามันสบายขึ้นอย่างเงี้ยค่ะคือมันมีชุดที่เราใส่กระโปรงตัวนี้ที่เราใส่แล้วมันแน่นแต่วันนี้ใส่แล้วมันก็พอดีนี่หว่ามันไม่ได้แน่นขนาดนั้นนะค่ะก็เลยรู้สึกว่ามันก็คงเริ่มเปลี่ยนแล้วแหละคนรอบข้างเริ่มทักอะไรบ้างเพื่อนร่วมงานเขาก็เฮ้ยไปทำอะไรมาทำไมแบบดูผอมลงแล้วแบบชุดหลวมอะไรอย่างเงี้ยก็คือพอได้ยินคำว่าผอมลงปุ๊บเราก็แบบยิ้มใจฟูมากค่ะแฟนก็จะทักว่าอิ่มแล้วเหรอแบบว่าอิ่มจริงเหรอเขาก็แบบว่าข้าวมันยังไม่หมดจะอิ่มจริงๆเหรออะไรเงี้ยที่โดนทักก็คือต้นขามันเล็กลงหรือเปล่าลองมาใส่กางเกงยีนที่เราใส่ไม่ได้ดูปรากฏมันใส่ได้ถ้าเป็นพฤติกรรมมีคนทักครับทุกคนทักหมดเลยว่าอ้าวไม่กินของหวานแล้วเหรอไม่กินไอติมแล้วเหรอหรือว่าไม่ต่อมื้อแล้วเหรออะไรเงี้ยเราก็บอกว่ามันไม่ค่อยอยากกินมันรู้สึกว่าไม่ต้องกินก็ได้เงี้ยค่ะมีอยู่วันนึงค่ะที่เราจะใส่เดรสตัวหนึ่งเพื่อนก็ทักว่าแบบทำไมมันดูไม่แน่นเท่าเดิมก็เลยรู้สึกว่าเริ่มใส่เสื้อผ้าได้ดูดีขึ้นแล้วเริ่มมั่นใจขึ้นก็ถือว่าแบบเป็นการเริ่มต้น1 เดือนแรกที่เราก็แฮปปี้นะคะพอลองจริงๆเอฟเฟกต์เหมือนที่เคยได้ยินไหมอันนี้สำหรับโพอะครับมันใช้ชีวิตได้ปกติมากมันไม่ได้มีเอฟเฟกต์ที่แบบใช้ชีวิตได้ลำบากเลยพยายามนอนเร็วขึ้นคือเราหลับปกติก็คือไม่มีปัญหาเรื่องนอนเลยตัวเองแทบจะไม่มีอาการแพ้อะไรเลยค่ะปกติดีทุกอย่างค่ะไม่เคยมีอาการอะไรเลยสักอย่างเราไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยอาจจะเป็นตัวบุคคลด้วยก็ได้ถ้าให้รีวิว1 เดือนในประโยคเดียวจะพูดว่าอะไรบายน้ำหวานค่ะจากพิเศษเหลือแค่ธรรมดาค่ะกินข้าวไม่กินหวานแล้วนิสัยดีขึ้นจริงๆค่ะ
มันเลิศเลยล่ะค่ะ มันดีมันจึ้งคือเราไม่มีเวลาออกกำลังกาย แล้วพอมาเจอตัวเนี้ยค่ะ ก็เลิศจริงๆค่ะ มาอัปเดตกันว่าหลังจากผู้เข้าร่วมได้ลองใช้โปรแกรมมอนจาครบ 1 เดือนแล้ว น้ำหนักและสัดส่วนลดไปถึงไหนกันบ้างแล้ว วันนี้ผู้เข้าแข่งขันของเราได้รับเซราวอลเล็ตคนละ 10,000 บาทสำหรับใช้ดูแลตัวเองที่เซราคลินิกแบบฟรีๆซึ่งเซราวอลเล็ตไม่ได้แค่สะดวกในการชำระเงิน แต่ยิ่งเติมก็ยิ่งได้ท็อปอัพและโบนัสเพิ่ม ใช้งานง่ายไม่ต้องพกบัตร ใช้ได้ทุกสาขาทั่วประเทศไทย วันนี้ผู้เข้าแข่งขันของเราได้ดูแลตัวเองมากขึ้น นอกจากจะดูแลรูปร่างและน้ำหนักแล้ว ก็ยังได้ดูแลความสวยและเพิ่มความมั่นใจไปพร้อมกันค่ะ หลังจากผ่านมอนจาเควสเดือนแรก ทั้ง 4 คนกลับมาเช็คอินกับคุณหมอ เพื่อดูว่าอะไรเปลี่ยนไป และคุณหมอมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหม หลังใช้เดือนแรกเป็นยังไงบ้างคะ เห็นว่าน้ำหนักลดไปตั้ง 8 กิโลกว่าเลย รู้สึกดีขึ้นบ้างไหม ก็รู้สึกดีขึ้นค่ะ รู้สึกมั่นใจมากขึ้นพอเปิดเทอมมาปุ๊บเพื่อนโรงงานก็ทักว่าผอมลง แล้วก็นักเรียนก็ฟูไปทำอะไรมาคะผอมลงเยอะมากทำให้เราแบบสอนหน้าชั้นเรียนได้แบบมั่นใจมากขึ้น แล้วในช่วงที่ใช้ 1 เดือนแรกอะค่ะ มีอาการข้างเคียงอะไรบ้างไหมคะ ผลข้างเคียงไม่มีเลยนะคะ ที่ชัดเจนก็คือกินได้น้อยลงค่ะ อาการอื่นก็คือไม่มีค่ะ ปกติทุกอย่างค่ะ มีอะไรที่แบบกังวลบ้างไหมคะ กังวลก็คือเสื้อผ้าต้องเปลี่ยนชุดใหม่ค่ะ แต่อย่างอื่นก็ไม่มีเลยค่ะ ทั้งทางคุณหมอแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้โทรติดตามทุกสัปดาห์เลยค่ะ ก็อยากจะสอบถามคุณหมอว่าใช้ไป1 เดือนแล้วมันได้น้ำหนักที่เราพอใจแล้วค่ะแล้วเราหยุดเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีผลอะไรไหมคะ ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมเลยค่ะ เพราะว่าตัวโปรแกรมนะคะจะช่วยลดความอยากของอาหารได้ แต่ถ้าหากว่ากลับไปกินหวานกินดึกหรือว่ากินตามอารมณ์เหมือนเดิมน้ำหนักก็จะมีโอกาสขึ้นกลับมาได้นะคะ ถ้าหากว่าช่วงที่มีความอยากลดลง เรามีการปรับเปลี่ยนนิสัยของเราเลือกอาหารที่ดีกินเป็นเวลานอนพอ ก็จะช่วยรักษาผลลัพธ์ได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็หมอก็จะค่อยๆช่วยปรับลดขนาดของยาให้เหมาะกับแต่ละคนนะคะ จะได้ลดน้ำหนักได้ในระยะยาวนะคะ เป็นยังไงบ้างคะหลังจากใช้ไปแล้ว 1 เดือน มีอะไรที่รู้สึกดีขึ้นบ้าง อย่างแรกอะค่ะจะเป็นเรื่องน้ำหวานค่ะจากปกติกิน5 แก้วตอนนี้จะเหลือ1 แก้วที่แบบว่าค่อยๆจิบแล้วก็ดื่มได้ทั้งวันข้อที่ 2 ติดนอนดึกเพราะว่าหิวหรือว่าตื่นมากลางดึกแล้วก็จะกินเนี่ยค่ะตอนนี้กลายเป็นว่าเข้านอนเร็วขึ้น แล้วก็ไม่ค่อยหิวถึงแม้ว่าสะดุ้งตื่นเนี่ยค่ะ ตอนนี้มื้อดึกเราก็ไม่กินแล้ว ใช่กัน ก็เลยทำให้น้ำหนักมันลงได้ดีขึ้นด้วยเนาะ ใช่ค่ะ แล้วหลังใช้ไปในช่วง 1 เดือนยังมีผลข้างเคียงอะไรบ้างไหม ยังไม่มีค่ะตอนนี้ก็คือใช้ชีวิตได้ปกติ แล้วหลังใช้ไป 1 เดือนเนี่ยมีอะไรที่กังวลไหม จริงๆก็ยังไม่มีค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือชีวิตแบบค่อนข้างปกติ แล้วก็ทางคลินิกเนี่ยค่ะโทร follow up ตลอดก็โอเค การปักเนี่ยค่ะมันต่างจากการอดอาหารยังไงคะ การอดอาหารนะคะก็คือการฝืนห้ามตัวเองทั้งที่ยังหิวอยู่ มันก็เลยจะเหนื่อยแล้วก็จะหลุดได้ง่ายค่ะ แต่ว่าโปรแกรมมอนจานะคะจะช่วยลดความหิวตั้งแต่ต้นทางทำให้กินน้อยอิ่มนาน แล้วก็น้ำหนักลดลงแบบไม่ทรมานค่ะ เป็นยังไงบ้างคะหลังจากใช้ไปเดือนแรกแล้วแบบรู้สึกดีขึ้นบ้างไหม รู้สึกดีขึ้นค่ะนอนหลับง่ายขึ้น แล้วก็ตัดของหวานกินจุกจิกไปได้เยอะเลยค่ะ แล้วปกติทำอาหารเองหรือว่าสั่งแกร็บ ช่วงก่อนจะสั่งแก๊ปค่ะชอบสั่งแบบไม่ใช่แค่ข้าวจานเดียวแต่จะมีแบบของทอดด้วยน้ำหวานด้วยอะไรเงี้ยแต่ตอนหลังมาเหมือนสั่งแค่ข้าวอย่างเดียวค่ะ แล้วในช่วง 1 เดือนที่ใช้อะค่ะมีอาการข้างเคียงอะไรบ้างไหมคะ อาการข้างเคียงไม่มีเลยค่ะ แต่ว่ามีในเรื่องของการนอนหลับที่แบบหลับดีขึ้นค่ะ ตอนแรกหนูกังวลว่าจะนอนหลับยากเนี่ยค่ะ แต่กลายเป็นว่าประมาณ 4-5 ทุ่มหนูก็ง่วงแล้วเนี่ยค่ะ ซึ่งปกติไม่เคยเป็น แล้วเวลาตื่นขึ้นมารู้สึกแบบสดชื่นมีพลังขึ้นไหม เหมือนนอนเต็มอิ่มมากขึ้นค่ะ ปกติมันตื่นแล้วอยากนอนต่อค่ะ แต่ว่าหลังจากปักแล้วเป็นการตื่นที่ตื่นแล้วลุกมาทำนู่นนี่นั่นได้เลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเหมือนกันค่ะแล้วหลังใช้ 1 เดือนเนี่ยมีอะไรที่เรากังวลบ้างไหมคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องน้ำหนักค่ะ เพราะว่าเหมือนไม่ค่อยได้ลงตามที่คิดไว้เท่าไหร่ค่ะ อันนี้ไม่ต้องกังวลเนาะมันขึ้นอยู่กับบุคคลแต่ละคนด้วยเหมือนกันดังนั้นช่วง 1 เดือนแรกจะเป็นช่วงที่ร่างกายปรับตัวให้คุ้นชินกับยา แล้วก็จะเป็นโดสต่ำๆดังนั้นพอเข้าสู่เดือนที่ 2 น้ำหนักก็จะมีแนวโน้มที่จะลดลงเพิ่มมากขึ้นค่ะไม่ต้องกังวลนะคะ ค่ะ คือว่าหนูสงสัยอะค่ะว่าทำไมหลังจากทำแล้วบางคนถึงมีผลลัพธ์หลังลดไม่เท่ากันเนี้ยค่ะ
ในช่วงเดือนแรกค่ะเป็นช่วงที่ร่างกายกำลังปรับตัวก็เลยเป็นปกติที่แต่ละคนจะลดได้ไม่เท่ากันค่ะบางคนลงไวบางคนค่อยๆเปลี่ยนขึ้นอยู่กับหลายอย่างทั้งฮอร์โมนการนอนความเครียดแล้วก็พฤติกรรมการกินค่ะบางคนก็จะเห็นว่าลงเร็วกว่าแต่ก็ไม่ได้แปลว่าดีกว่าเสมอไปค่ะเพราะว่าบางคนไม่ได้ลงมากแต่ว่าไขมันลดลงรูปร่างกระชับขึ้นใส่เสื้อผ้าง่ายขึ้นตัวเบาขึ้นหมอก็เลยจะดูที่สัดส่วนแล้วก็ดูสุขภาพโดยรวมมากกว่าไม่ได้ดูแค่ตัวเลขบนตาชั่งค่ะเดือนแรกโดยรวมแล้วเป็นยังไงบ้างคะมีอะไรที่แบบรู้สึกดีขึ้นบ้างเดือนแรกนะคะช่วง 1-2 สัปดาห์แรกอะค่ะรู้สึกดีมากเลยเพราะว่าไม่ค่อยรู้สึกหิวไม่ค่อยรู้สึกอยากเลยโดยเฉพาะน้ำหวานนะคะกักได้เลยช่วงอาทิตย์2 อาทิตย์แรกเนี่ยค่ะแต่พอเข้าช่วงวีคที่3วีคที่4อะค่ะก็เริ่มมีความรู้สึกอยากอาหารแล้วก็เริ่มมีหิวกลับมาแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นหิวหรืออยากก่อนเราจะเริ่มโดสนะคะสัปดาห์ที่3ที่4ก็เริ่มมีความอยากเหมือนคนปกติแต่ว่าเวลากินก็ยังกินอร่อยอยู่ค่ะแต่ว่าแค่ลดปริมาณจากเดิมพิเศษตอนนี้ก็เป็นธรรมดาใช่ค่ะแล้วในเดือนแรกอะค่ะมีอาการข้างเคียงอะไรไหมหรือว่ามีอาการแปลกๆอะไรไหมคะถ้าโดยรวมอะค่ะถือว่าหนูปกติมากวันแรกค่ะที่ตัวยาเข้าไปอะจะมีอาการเหมือนเรออะค่ะคุณหมอแต่ก็เป็นแค่1-2 วันแรกค่ะนอกนั้นก็คือใช้ชีวิตปกติไม่ได้มีเอฟเฟกต์อย่างที่เคยได้ยินมาแบบนั้นไม่เจออะค่ะครั้งแรกๆค่ะที่เริ่มส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลื่นไส้อาเจียนวิงเวียนแล้วแต่ขนาดของยาแล้วแต่ความทนของแต่ละคนด้วยเนาะอาการพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วมันจะหายไปได้ด้วยตัวเอง เมื่อร่างกายมันคุ้นชินกับยาแล้วหลังใช้ไป1 เดือนเนี่ยมีอะไรที่เรากังวลไหมคะแอบมีค่ะคุณหมอหนูกังวลเรื่องเป้าที่หนูตั้งไว้อย่างอาทิตย์2 อาทิตย์แรกที่หนูลงไปแบบ2 โลใจหนูมาแล้วว่าเดือนนี้อย่างน้อยหนูอาจจะต้อง4อย่างเงี้ยค่ะแต่พอวีค3วีค4มันค้างไว้ที่2 โลแอบรู้สึกว่าเราจะทำได้ถึงอย่างที่เราตั้งไว้ไหมภายในระยะเวลา3 เดือนของเราอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ต้องกังวลค่ะคือแต่ละคนเนี่ยน้ำหนักลงไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับน้ำหนักตั้งต้นด้วยขึ้นอยู่กับว่าร่างกายเราเอายาไปใช้ยังไงดังนั้นแต่ละคนน้ำหนักมันลงไม่เหมือนกันบางคนลงได้2 โล 3 โลบางคน4 โลบางคนถึง 7-8 โลเนี่ยมันแล้วแต่คนด้วยโดสสำหรับเดือนแรกเนี่ยมันเป็นโดสเริ่มต้นพอเริ่มเข้าเดือนที่2อะค่ะเราจะสเต็ปปรับโดสยาเพิ่มขึ้นดังนั้นน้ำหนักก็จะมีแนวโน้มที่จะลดลงเพิ่มขึ้นเนาะจริงๆแล้วถ้าดูโดยรวมเราน้ำหนักลดลงเกือบ3 กิโลสำหรับเดือนแรกนี่ถือว่าโอเคมากๆเลยอีกอันนึงนอกจากน้ำหนักที่ลดลงเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าสัดส่วนของเราโอเคขึ้นเวลาใส่ชุดใส่ง่ายขึ้นตัวเราดูเบาขึ้นหรือว่าการกินเรามีการปรับเปลี่ยนอันนี้ถือว่าโอเคมากๆแล้วค่ะได้ เซรามอนจาเควสมาติดตามกันว่าผู้เข้าร่วมจะทำได้หรือไม่ จากไลฟ์สไตล์แต่ละคนทั้งกินเยอะทำงานขยับตัวน้อยฝั่งน้ำหวานเป็นว่าเล่น ถ้าเราท้าให้พวกเขาลองปักตะกร้ากับชีวิตจริง จะลดได้ไหม ร่วมลุ้นและติดตามให้กำลังใจผู้เข้าร่วมแข่งขันไปด้วยกันเซรามอนจาเควส